สำหรับในเทปนี้เนี่ยเราก็กลับมากับ Line SH Monster Art จากทางบันไดอีกเช่นเคยนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มากับโปรดักต์ใหม่นะครับผมไม่ได้เอาโปรดักต์ใหม่มารีวิวให้ทุกคนชมนะฮะเราจะกลับมาดูกับงานเก่าๆกันบ้างนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่หลายๆคนเนี่ยเรียกร้องเข้ามาพอสมควรแล้วนะฮะผมรวมถึงผลโหวตล่าสุดเนี่ยตัวนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์นำตัวอื่นสูงลิ่วเลยนะฮะก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลนะฮะก็คือเจ้า MF3 หรือว่า Multipurpose Fighting System แต่ว่าชื่อนี้เนี่ยมันยาวไปนะฮะทุกๆคนเนี่ยรู้จักเขาในนามของคิริวหรือว่าเมกากอซิล่าจากยุคเมเลเนียมนั่นเองนะฮะขวัญใจหลายๆคนรวมถึงตัวผมด้วยก็คิริวตัวนี้เนี่ยก็เป็นเมกากอซิล่าตัวเดียวที่ผมมีนะแล้วก็เป็นคิริวตัวเดียวเวอร์ชันเดียวที่ผมมีตัว Heavy Armor หรือว่าตัวชินากาวะเนี่ยผมไม่เคยมีเลยนะฮะก็ถ้ามีตัวอื่นเนี่ยก็แน่นอนว่าจะไม่พลาดที่จะนำมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนะฮะก็ดูรูปหมุนรอบกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะกล่องเนี่ยก็จะเป็นยุคคาบเกี่ยวระหว่างการผลิตกล่องของ SH Monster Art ในรูปแบบเก่านะฮะกับรูปแบบใหม่ก็จะเป็นลักษณะของการฉีกทั่วกล่องเหมือนในยุคเก่าแต่ว่าจะเป็นการนำภาพโปรโมอาร์ตเนี่ยมาแปะที่หน้ากล่องเป็นแทนตัวภาพโปรโมต่างๆนะครับผมส่วนหลังกล่องเนี่ยเราก็จะเห็นได้ถึงภาพโปรโมต่างๆของเจ้าคิริวนะฮะส่วนดีเทลรอบๆกล่องเนี่ยอันนี้ก็จะเก่านิดนึงนะฮะก็ต้องขออภัยนะฮะค่อนข้างหลายปีแล้วตั้งแต่ปี 2013 นะฮะรอบกล่องเนี่ยก็จะเป็นลักษณะฉีกตามที่ผมบอกนะฮะแต่ว่าเราก็จะได้เห็นถึงตัวฟิกเกอร์ด้านในนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวคิริวหรือว่าอ c เซสซอรี่ต่างๆนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวเรามาแกะแล้วก็ดูเจ้าคิริวกันไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะฮะผมเอาละฮะตอนนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าตัวฟิกเกอร์คิริวแล้วก็อ c เซสซอรี่ต่างๆในกล่องนั่นเองนะฮะก็สำหรับตัวเวอร์ชันแรกของคิริวที่ออกมาจากทาง SH Monster Art เนี่ยก็ไม่ได้มีอ c เซสซอรี่แถมมากมายนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับบริบทของตัวละครเนี่ยผมว่าก็โอเคแล้วนะฮะจะไม่ได้มีของแถมหรือว่าลูกเล่นเยอะเท่าตัวชินากาวะ Final Battle นะฮะแต่ว่าถ้าพูดถึงบริบทเนี่ยมันก็โอเคแล้วที่เป็นตัวคิริวนะฮะชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นปืนใหญ่ของตัวคิริวนะฮะก็จะขยับได้อย่างที่เห็นนะฮะแล้วก็จะมีดีเทลการเก็บต่างๆไอพ่นตัวช่องปล่อยตัวจรวดเนี่ยก็มาครบเลยนะฮะต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวปืนเลเซอร์บริเวณแขนของคิริวนะฮะผมก็ดึงออกมาได้ตัวลำกล้องก็จะยาวขึ้นนะฮะรวมไปถึงตัวมีดเนี่ยก็สามารถเสียบเข้าไปเพื่อจำลองฉากที่คิริวเนี่ยใช้มีดแทงโจกอซิล่าได้นั่นเองนะฮะก็ดึงออกมาได้ไม่มีปัญหานะฮะแล้วก็อีกชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตาเปลี่ยนต่างๆนะฮะสีเหลืองก็เข้าใจว่าน่าจะสำรองมาให้กรณีแตกหักนะฮะแล้วก็สีแดงก็จะจำลองฉากที่ก็อดซิลล่าเนี่ยระลึกชาติแล้วก็กลับไปคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นก็อดซิลล่าอีกตัวนะครับเพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันว่าตัวคิริวเนี่ยเขาเป็นเมกาก็อดซิลล่าที่สร้างมาจากกระดูกของก็อดซิลล่าตัวแรกนั่นเองนะฮะแล้วก็มาดูที่ตัวคิริวพระเอกของเรากันเลยดีกว่านะครับโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าคิริวตัวเปล่าๆกันก่อนเดี๋ยวเราจะมาติดอาวุธให้เขาที่หลังนะฮะก็ดีเทลโดยรวมของคิริวเนี่ยผมว่าก็ถอดแบบมาจากภาพยนตร์เป๊ะๆเลยนะครับทางบันไดเนี่ยทำการบ้านออกมาดีมากๆเรื่องการเก็บดีเทลดีไซน์ต่างๆนะฮะเรื่องน็อตอะไรพวกนี้ดีเทลมาครบเลยแล้วก็การซ่อนจุดขยับต่างๆเนี่ยสำหรับตัวคิริวเนี่ยผมว่าเขาทำได้ the best เลยสำหรับตัว Mega Godzilla เราแทบจะบอกไม่ได้เลยว่าจุดไหนเนี่ยมีฟังก์ชันลูกเล่นอะไรบ้างแล้วก็มีจุดขยับที่ซ่อนไว้ตรงไหนบ้างนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องดีเทลไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับตัวคิริวเนี่ยก็จะเป็นจุดขยับต่างๆตามรูปแบบของเขาเนี่ยแหละก็ขาขยับได้แขนขยับได้อะไรก็ว่าไปนะฮะตัวปากเนี่ยก็เปิดปิดได้ปกตินะฮะก็จะเห็นดีเทลข้างในที่จะเป็นปืนเลเซอร์มีฟันด้วยแล้วก็ตัวแขนเนี่ยก็สามารถหมุนได้360องศาเลยเพราะว่าเขามีเป็นรูปแบบของบอลจอยแล้วก็เป็นสวิเวอร์จอยบริเวณศอกนะฮะแล้วก็หมุนได้แบบนี้เลยตัวขาเนี่ยก็สามารถขยับได้พอสมควรนะครับแต่ว่าก็จะติดเรื่องดีไซน์แต่ว่าผมว่าถ้าพูดถึงในบริบทตัวละครของคิริวเนี่ยเขาทำออกมาโอเคมากๆตัวเอวการขยับเนี่ยผมว่าโอเคนะชิ้นนี้เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะหลวมๆใช่ไหมแต่ว่าเขาทำมาเพื่อให้การขยับมันดูไม่มีข้อจำกัดนะฮะนี่สามารถหมุนได้ไม่มีปัญหาเลย
ตัวคอเนี่ยก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้ไม่มีปัญหานะฮะแล้วก็ตัวหางเนี่ยผมว่าเขาทำมาได้โอเคมากๆจอยทุกชิ้นเนี่ยไม่มีตัวไหนที่อ่อนเลยต้องขอย้ำนะฮะว่าตัวคิริวของผมเนี่ยเป็นตัวล็อตแรกตั้งแต่ปี 2013 ก็สามารถตั้งให้หางอยู่แบบตรงๆแบบนี้ได้เลยนะฮะไม่มีปัญหาแบบนี้เลยและแน่นอนว่าตัวดีเทลเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นไอพ่นบริเวณข้างหลังเนี่ยเขาไม่จำเป็นที่จะต้องมาใส่ให้มันขยับก็ได้แต่เขาก็ใส่มานะฮะอย่างนี้เลยก็สามารถขยับปรับทิศทางได้เหมือนในหนังตอนที่เขาบินเนี่ยอันนี้จะแน่นนิดนึงเห็นไหมแล้วก็แน่นอนว่าก็จะมีดีเทลต่างๆซ่อนอยู่อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยบริเวณน่องของเขาเนี่ยก็สามารถดึงออกมาแล้วก็จะเป็นไอพ่นได้ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะก็จะเป็นจำลองฉากที่ตัวคิริวเนี่ยบินไปสู้กับตัวก็อดซิลล่าในฉาก Final Battle นั่นเองรวมถึงบริเวณหน้าอกเนี่ยก็สามารถเปิดเพื่อให้เห็นตัวช่องปล่อย Absolute Zero ในหนังนะฮะนี่ซึ่งอันนี้ผมเข้าใจไม่ผิดนะว่าถ้าเข้าใจไม่ผิดนะว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นเหล็กไดคาสนะฮะก็ทำมาโอเคน้ำหนักโอเคเลยนะครับดีเทลต่างๆเก็บมาโอเคแล้วก็การขยับเนี่ยผมว่าทำมาได้โอเคมากๆเลยนะสำหรับตัว Line Message Monster ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูการใส่อาวุธให้กับเจ้าคิริวกันเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวต่อมาเนี่ยเราจะมาทำการติดอาวุธให้กับเจ้าคิริวกันนะฮะเริ่มจากปืนที่บริเวณแขนของเขาสองข้างก่อนเลยก็ไม่ยากเลยนะครับผมว่าตัวบันไดเนี่ยเขาทำการบ้านเรื่องระบบเอนจิเนียร์มาดีมากก็การที่จะติดปืนได้เนี่ยเราก็ต้องเอาหมุดแบบเนี้ยเอาออกก่อนจากข้อศอกของตัวคิริวนะฮะทั้งสองข้างเลยดึงออกไม่ยากนะฮะแล้วก็ให้ทำการติดเจ้าตัวปืนของเขาเนี่ยเขาจะมีหมุดเนี่ยก็ติดไปที่ตัวตรงแขนเลยให้ตรงกันใส่เข้าไปมันจะเป็นช่องกินกันง่ายๆนะฮะแล้วก็เอาตัวสายไฟเนี่ยเสียบเข้าไปไม่ใช่สายไฟสิมันก็คือเป็นสายนั่นแหละเสียบเข้าไปปั๊บตรงที่เดิมของหมุดเนี่ยมันก็จะติดเรียบร้อยละอีกฝั่งนึงก็ทำเหมือนเดิมเลยนะฮะแล้วก็เสียบเข้าไปปั๊บเข้าให้เรียบร้อยปืนทั้งสองข้างของแขนคิริวเนี่ยก็เสร็จสิ้นนะฮะก็ติดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อมาเนี่ยสำหรับเจ้าตัว Jetpack แล้วก็เป็นตัว Rocket Pack เนี่ยเราก็ต้องดึงครีบของคิริวออกมาก่อนปุ๊บเห็นไหมเขาซ่อนระบบออกมาดีมากๆนะฮะแล้วก็แทบดูไม่ออกเลยเราก็จะเห็นว่ามีช่องเสียบทั้งหมด3อันนะฮะเราก็ดูให้ตรงแง่งเขี้ยวของตัว Rocket Pack นะฮะแล้วก็ลดระดับปืนลงมานะฮะเท่านี้เป็นอันเสร็จนะฮะเราก็ได้คิริวที่เป็นติดอาวุธพร้อมรบเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนสุดท้ายนั่นก็คือบริเวณดวงตานะฮะถ้าสำหรับใครที่อยากทำฉากนั้นที่คิริวเนี่ยเปลี่ยนเป็นตาสีแดงง่ายมากนะฮะเราก็แค่ดึงพาตาออกฟับอย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนใหม่เข้าไปเราก็จะได้คิริวที่ตาสีแดงดูดุดันขึ้นหลายร้อยเท่าเลยนะครับพอเปลี่ยนเป็นสีแดงสวยงามจะเปรียบเทียบขนาดกันสักหน่อยนะครับกับเจ้าคู่ปรับของเจ้าคิริวนั่นเองก็คือก็อดซิลล่าปี 2002 นะฮะก็จะเห็นได้ว่าสเกลของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ทิ้งห่างกันก็คือเอามาเล่นด้วยกันได้สบายๆไม่มีปัญหาเลยนะฮะจัดให้อีกตัวนะฮะสำหรับเจ้าก็อดซิลล่าปี 2000 หรือว่าครีบม่วงนะครับก็ลักษณะเขาเนี่ยก็จะยืนค่อมกว่าก็แต่ว่าพอดูโดยรวมเนี่ยผมว่าเขาก็เนี่ยพอถูถ่ายได้นะฮะผมติดอาวุธหนักให้พี่คิริวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จับเขาหมุนโชว์ตัวกันสักรอบนะฮะกับเมกะก็อดซิลล่าหรือว่าคิริวนั่นเองนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยทางบันไดทำการบ้านมาโอเคมากๆนะฮะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเวอร์ชันแรกที่ออกมานานแล้วของแถมไม่ได้เยอะมากแต่ว่าพอในบริบทของตัวเขาเนี่ยเขาออกมาทุกอย่างเนี่ยดูเพอร์เฟกต์มากๆดีเทลสีอะไรต่างๆลงมาได้โอเคสุดๆเลยนะฮะรวมไปถึงส่วนตัวผมเนี่ยไม่รู้ว่าตัวอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ส่วนตัวของผมเนี่ย QC ตัวนี้โอเคนะฮะไม่ว่าจะเป็นจอยอะไรต่างๆเนี่ยผ่านมาหลายปีมากๆเกือบจะ10 ปีได้ละก็จอยของเขาเนี่ยไม่มีปัญหาเลยสามารถเห็นได้ว่าเขายืนได้ไม่มีปัญหาไม่มีส่วนไหนหลวมหรือว่าหางของเขาเนี่ยก็สามารถตั้งได้โดยไม่ต้องตกพื้นนั่นเองถือว่าตัวนี้เนี่ยทางบันไดทำกันบ้านมาโอเคมากๆนะฮะหรือว่าถึงแม้เนี่ยตัวผมเนี่ยจะไม่มีคิริวในเวอร์ชันอื่นๆหรือว่าเมกะก็อดซิลล่าตัวอื่นๆเนี่ยแต่ว่าด้วยความที่ผมเป็นติ่งหรือว่าเฟเวอริตคิริวมากๆเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยโอเคมากๆเลยนะฮะแล้วก็พอเอามายืนคู่กับก็อดซิลล่าปี 2002 เนี่ยเรียกได้ว่าเข้ากันสุดๆนะฮะได้อารมณ์มากๆเลย
อ่ะก็ถึงเวลาอันสมควรนะครับที่ตัวผมกับคิริวเนี่ยก็คงต้องขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับตัวเก่าต่อๆไปเนี่ยถ้าใครอยากดูตัวไหนแล้วผมมีเนี่ยก็ทิ้งไว้ได้นะฮะแล้วเดี๋ยวจะมาซาวเสียงกันว่าตัวไหนจะเป็นตัวต่อๆไปแล้วก็รอติดตามกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ